วัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับจริงๆโรคใบด่างเนี่ยผมทำมาประมาณคลิปหนึ่งแล้วนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วพอดีมาเจอข้อมูลนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการสำรวจว่าจะเป็นการทำลายหรือว่าเอาไว้นะครับก็เลยจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือเป็นข้อมูลใหม่กับเก่าผสมกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดผมมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้โดยตรงกับโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของโรคใบด่างมันสำปะหลังกันบ้างนะครับโรคใบด่างสำคัญมันสำปะหลังเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายแล้วก็ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ทำลายอย่างเดียวเพราะโรคพวกนี้มันไม่มียารักษานะครับแล้วก็จะทำให้มันสำปะหลังผลผลิตลดลงถ้าเป็นมากก็ตายหรือไม่ลงหัวก็ได้นะครับมาดูเชื้อสาเหตุของโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับพวกนี้เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า Cassava mosaic virus หรือ CMV เป็นชื่อย่อทางวิชาการนะครับส่วนการแพร่ระบาดนั้นพี่น้องเกษตรกรก็คงรู้นะครับว่าการแพร่ระบาดเนี่ยเกิดจากแมลงพาหะชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าแมลงหวีขาวยาสูบพวกนี้จะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับจากใบของมันสำปะหลังแล้วก็ปล่อยเชื้อไวรัสเข้าสู่ต้นมันสำปะหลังนะครับทำให้มันสำปะหลังเนี่ยมันเป็นใบด่างๆบางคนก็บอกว่าเป็นขาธาตุอาหารนะครับคือขาธาตุอาหารเนี่ยมันจะมีแพทเทิร์นเฉพาะแต่ถ้าเป็นพวกไวรัสเนี่ยมันจะเป็นด่างแบบจับไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงมันมีทุกจุดนะครับถ้าเป็นพวกไวรัสแล้วก็ใบมันจะหงิกงอๆให้เห็นนะครับแล้วก็สิ่งที่มันแพร่กระจายก็คือต้นพันธุ์เนี่ยที่มันติดเชื้อไวรัสเนี่ยเราเอาไปปลูกต่อมันก็จะติดแปลงข้างเคียงไปเรื่อยๆบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับเราอาจจะไม่ได้สังเกตเอาไปปลูกเนี่ยมันติดต่อไปเพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยเป็นเชื้อที่ทนทานมากนะครับปกติเชื้อไวรัสเนี่ยทนทานหมายถึงว่ามันอยู่ในมันสำปะหลังเนี่ยมันทนทานแต่ถ้ามันถูกเผาถูกอะไรเนี่ยมันก็ไม่ทนทานนะครับอาการเนี่ยพืชจะแสดงอาการใบด่างเหลืองเหมือนภาพด้านซ้ายมือนะครับมันจะเสียรูปทรงแล้วรูปคือมันหงิกงอๆนะครับยอดที่แตกใหม่ก็จะแสดงอาการใบด่างเหลืองก็คือเชื้อพวกนี้เนี่ยไปท่อลำเลียงน้ำกับท่ออาหารอะไรพวกนี้มันก็ไปหมดนะครับอาการเหล่านี้จะทำให้การสังเคราะห์แสงลดลงเป็นสาเหตุทำให้ผลผลิตลดลงคือต้องเรียนพี่น้องก่อนอย่างนี้ครับว่าใบเนี่ยเป็นแหล่งสังเคราะห์แสงแต่ถ้าใบสังเคราะห์แสงไม่ได้มันเกิดอาการด่างเหลืองเนี่ยเพราะนั้นถ้าสังเคราะห์แสงไม่ได้มันก็เจริญเติบโตน้อยลงหรือมันแทบไม่ลงหัวเลยนะครับถ้าเป็นมากอาจจะตายได้เลยทีเดียวนะครับตอนนี้นำภาพกระบวนการสังเคราะห์แสงทางของพืชมาให้ดูพืชชนิดไหนมันก็เป็นเหมือนกันนะครับกระบวนการแสงสมมติว่ามันสำปะหลังอยู่ตรงกลางไอ้ตัวยิ้มๆเนี่ยนะครับมันได้รับแสงได้รับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศแล้วก็น้ำจากด้านพื้นดินนะครับมันก็จะนำน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับโดยมีแสงเป็นตัวกระบวนการสังเคราะห์เรียกว่าอะไรตัวเร่งปฏิกิริยาอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีแสงคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำเป็นสารตั้งต้นนะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็คือออกซิเจนและก็น้ำตาลนะครับ C6H12O6 นะครับน้ำตาลพวกนี้นะครับจะไปเป็นสารตั้งต้นไปผลิตตัวอื่นผลิตฮอร์โมนโน่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับออกซิเจนเนี่ยจะขายออกมาแล้วก็น้ำตาลก็จะใช้ไปต่อไปเช่นเก็บไว้ในผลโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับตามกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชแต่ถ้าพืชถูกทำลายสีเขียวลงเนี่ยโดยเชื้อไวรัสกระบวนการนี้จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดน้อยมากในส่วนที่มันยังคงสีเขียวอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามันสร้างน้ำตาลไม่ได้หมายถึงมันสร้างอาหารไม่ได้มันก็ไม่เจริญเติบโตอันนี้คือหลักที่ว่าทำไมถ้ามันเป็นอาการด่างๆเนี่ยมันเจริญเติบโตน้อยมากเพราะมันสังเคราะห์แสงสังเคราะห์อาหารไม่ได้นั่นเองนะครับมาดูความเสียหายนะครับความเสียหายในกรณีที่ติดโรคจากท่อนพันธุ์เนี่ยถ้าพบอาการตั้งแต่มันสำปะหลังถ้ามันยังอายุน้อยๆอยู่เนี่ยนะครับยังไม่ลงหัวเนี่ยหัวมันเขาเรียกอะไรหัวมันจะรีบนะครับถ้าหากระบาดรุนแรงในช่วงรุนแรงเนี่ยถ้าผลผลิตมันก็จะลดลงประมาณ 80-100% เลยทีเดียวถามว่าทำไมมันขนาดนั้นได้เหรอนะครับก็ถามว่า
อันตรายมันก็รุนแรงมากเนี่ยบางไร่เนี่ยไม่ลงหัวเลยถือว่าแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าเราไม่แก้ไขถ้าเป็นโรคใบด่างมันสำลังถ้าจะปล่อยมันไปลักษณะว่าไปตามมีตามเกิดแล้วมันจะลงหัวเนี่ยไม่มีทางนะครับหัวถึงมีกันน้อยมากท่านจะขาดทุนเพราะว่าปัจจุบันนี้ปุ๋ยมันยิ่งแพงอยู่ด้วยนะครับถามว่าทำไมไม่ลงหัวต้องบอกไว้ก่อนนะถ้าใบมันไม่มีอาหารสังเคราะห์แสงไม่ได้เนี่ยมันจะเอาอาหารจากไหนมาให้ลงหัวนะครับอันนี้คิดมูลค่าเนี่ยเสียหายทั่วประเทศประมาณสัก 70,000 ล้านบาทนะครับในช่วงที่มันปัจจุบันนี้มันก็ระบาดอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ลดลงหน่อยเพราะว่ารู้วิธีการป้องกันกำจัดแล้วนะครับในกรณีที่ติดโรคจากแมลงวีขาวนะครับอันเมื่อกี้เนี่ยติดจากท่อนพันธุ์ก็คือเอาท่อนพันธุ์ไปปลูกคือท่อนพันธุ์มีเชื้อโรคอยู่แล้วมาก่อนแล้วไปปลูกนะครับเสียหายผลผลิตประมาณ 80-100% ที่มันเสียหายนะครับถ้ามันติดจากแมลงวีขาวยาสูบเมื่อในมันสำปะหลังที่มันมีอายุน้อยๆเนี่ยผลผลิตจะลดลงประมาณ 10-40% นะครับมูลค่าเสียหายประมาณ 28,000 ล้านถามว่าระหว่างท่อนพันธุ์เนี่ยกับแมลงวีขาวยาสูบเนี่ยทำไมเปอร์เซ็นต์มันต่างกันอย่าลืมนะครับกรณีท่อนพันธุ์เนี่ยตัวไวรัสมันสะสมมานานอยู่ในนั้นนะครับแมลงสีขาวเนี่ยพึ่งเขาเรียกว่าอะไรพึ่งฉีดเข้าไปกว่ามันจะขยายตัวก็ใช้เวลานานกว่าอยู่ในท่อนพันธุ์ในท่อนพันธุ์คือมันขยายตัวมาแล้วพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับยิ่งไปปลูกถ้าออกทอดยอดมีเชื้ออยู่ด้วยนะก็เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่าถ้าเป็นแมลงวีขาวยาสูบบางทีมันมาต้นใหญ่แล้วมันคึงมาปล่อยต้นก็จะเป็นความต้านทานความเสียหายก็จะน้อยนะครับเพราะนั้นเกษตรกรผลกระทบคือรายได้ลดลงถ้าอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเนี่ยการส่งออกลดลงนะครับถามว่าทำไมมันลดคือมันผลผลิตมันไม่มียังไงมันก็ลดอยู่แล้วนะครับมาดูในทางการลดการระบาดรุนแรงนะครับลดปริมาณเชื้อทำอะไรได้บ้างกำจัดต้นที่เป็นโรคและไม่นำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคมาปลูกนะครับลดอัตราการแพร่ระบาด1ไม่ใช่ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคมาปลูกห้ามโดยเด็ดขาดนะครับใช้พันธุ์ต้านทานเช่นระยอง72เกษตรศาสตร์50ห้วยบง60และกำจัดแมลงสาเหตุนะครับก็คือแมลงหวีขาวยาสูบนั่นเองนะครับสารกำจัดแมลงหวีขาวยาสูบนะครับก็ถ้าเกษตรกรมันตรวจแปลงถ้าพบเนี่ยก็เริ่มใช้สารได้นะครับสารที่ใช้ได้แก่พวกโบโฟเฟซินนะครับอิมิดาคลอพริดไดโนทิฟูแรนเป็นทั้งแบบน้ำแบบเม็ดแบบผงก็มีนะครับแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรจะเลือกถามว่าใช้ยังไงใช้ตามฉลากการควรยิ่งสารมันมีเยอะกว่านี้เนาะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้เฉยซึ่งผมเคยพูดเรื่องใบด่างมันสำปะหลังไปแล้วสารจะอยู่นั้นมีหลายตัวนะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับข้อกำหนดก็คือไม่ควรใช้สารใดสารหนึ่งติดต่อกันประมาณ 2-3 ครั้งก็ไปเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนนอกกลุ่มนะครับจะเปลี่ยนในกลุ่มตัวเองซึ่งผมก็ได้เคยพูดเรื่องคลิปนี้ไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็กำลังทำเรื่องเขาเรียกอะไรการสลับสารสลับยังไงข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปถัดไปนะครับสรุปสารที่ใช้ในกำจัดแมลงหวีขาวก็จะมีบูโฟเฟซินอิมิดาคลอพริดไดโนทิฟูแรนนะครับก็จะมีแบบเม็ดแบบผงแบบน้ำก็ว่ากันไปนะครับเรามาดูวิธีการสำรวจประเมินพื้นที่โรคใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยนะครับจะทำยังไงประเมินยังไงนะครับเริ่มจากกรณีซ้ายก่อนนะครับที่เคอร์เซอร์เห็นไหมครับวิธีการสำรวจกรณีที่มันสำปะหลังมันอายุยังน้อยๆอยู่นะครับต้นมันก็ไม่สูงมากนะก็เพียงเท่ากับระดับหัวเข่าอะไรพวกนี้นะครับมันยังไม่สูงกรณีสำรวจเนี่ยก็คือถ้ามันสำปะหลังอายุน้อยทางวิชาการก็บอกว่าให้เดิน1แถวเว้น5แถวแบบตัวยูตามภาพที่เห็นไหมครับเดินสมมติว่าเดินด้านซ้ายเห็นไหมลูกศรนี้เนาะนะเคอร์เซอร์เนี่ยเดินด้านซ้ายแล้วก็ตัดมานับแถวเดิมด้วยนะครับ5แถวแล้วก็เดินโค้งลงมาให้มันเป็นรูปตัวยูนะครับเหมือนแก้วที่มันคว่ำนะครับรอบแรกแล้วก็รอบ2ก็เอาเหมือนแก้วที่หงายเอาง่ายๆยูคว่ำยูหงายมันเดินสลับไปสลับมาเนี่ยตามภาพที่เห็นเนี่ยนะครับให้เดิน1แถวเว้น5แถวแบบตัวยูสังเกตบริเวณยอดมันมีแมลงหวีขาวไหมนะครับอันนี้เขาให้สังเกตเนาะนับ5แถวเดินอย่างนี้นะครับถ้ามันสำหรับอายุน้อยเดือน2เดือนเนี่ยนะครับกรณีมันไม่สูงมากนะแถวที่เดินเนี่ยนับเป็นแถวที่1 2 3 4 5นะครับแถวที่6นับเป็นแถวที่1ใหม่1 2 3 4 5แล้วก็แถวที่6นับแถวที่1ใหม่1 2 3 4 5ประมาณนี้นะครับสำหรับมันสำหรับอายุน้อยแต่ถ้ามันสำหรับอายุมากนะครับถ้ามันต้นสูงให้เดิน1แถวเว้น3แถวนะครับแบบตัวยูเหมือนเดิมนะครับเดิน1แถวเว้น3แถวยังไงดูนะครับเนี่ยลูกศรตรงนี้ครับเดิน1แถว
เว้นรวมแถวที่เดินด้วยนะครับ1 2 3แล้วก็มาเดินอีกนะดูแถวที่4นับเป็น1 2 3อะไรประมาณนี้เดินโค้งไปโค้งมาเหมือนงูลอยน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าตัว U นะครับสรุปการเดินสำรวจถ้าอายุน้อยเดิน1แถวเว้น5แถวถ้าอายุมากเดิน1แถวเว้น3แถวนะครับการประเมินพื้นที่ระบาดการทำลายต้นที่เป็นโรคใบด่างตามหลักเกณฑ์ใหม่นะครับตามวิชาการเขาว่าตามหลักเกณฑ์ใหม่นะครับหากภาพพวกนี้นะครับ1บล็อกสีเขียวๆเนี่ยแทน1ไร่พื้นที่ระบาดสีแดงเนี่ยแทน1ไร่นะครับจุดแดงๆเนี่ยต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างนะครับพื้นที่เฝ้าระวังประมาณ20กิโลเมตรจากต้นที่20เมตรขออภัยนะครับจากต้นที่เป็นโรคนะครับเพราะนั้นหากพื้นที่ปลูกของพี่น้องเกษตรกรประมาณสัก10ไร่พบต้นเป็นโรค2ต้นตามภาพเนี่ยครับไอ้แดงๆ2จุดเนี่ยเห็นไหมฮะนะครับประเมินพื้นที่ระบาดได้ประมาณ20%นะครับสมมติว่า10ไร่พบ2ต้น20%นะครับประมาณ20%ของพื้นที่ปลูกหรือเท่ากับประมาณสัก2ไร่นะครับ10ไร่ 20% ประมาณ2ไร่การทำลายเฉพาะต้นที่เป็นโรคนะครับเฉพาะต้นที่เป็นโรคดึงออกแล้วก็เอาไปใส่ถุงตากแดดพ่นสารเผาทิ้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับเมื่อการทำลายผ่านไปประมาณ28วันแล้วก็ตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเป็นโรคอีกถือว่าพื้นที่นั้นไม่พบการระบาดตัวนี้สำคัญนะครับถ้าดึงต้นมันสำปะหลัง2ต้นที่มันเป็นโรคออกจากพื้นที่10ไร่เนาะนะครับไปทำลายไปมัดถุงแล้วตากเนี่ยแล้วก็ไปเผาเนี้ยนะครับผ่านพบประมาณสัก28วันหรือเดือนหนึ่งกลับไปดูอีกมันไม่มีถือว่าไม่เป็นพื้นที่ระบาดถ้ามันมีแสดงว่าเป็นพื้นที่ระบาดนะครับอันนี้เป็นหลักวิชาการที่เขาใช้กันนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาตรวจเจอเนี่ยเขาให้เอาทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะครับโรคนี้มาดู3วิธีการทำลายโรคใบด่างมันสำปะหลังก็คือการจัดการนะครับวิธีแรกคือการฝังกลบต้นที่เป็นโรคในหลุมที่ไม่ลึกไม่น้อยกว่าประมาณ 2-3 เมตรนะครับเอาง่ายหลุมลึกจะต้อง 2-3 เมตรแล้วก็ลาดด้วยสารกำจัดวัชพืชกลุ่มไหนบ้างตัวไหนบ้างตัวนี้เป็นสารสามัญเป็นชื่อสามัญนะครับอะมิทรีนซัลเฟนทราโซนไดยูรอนนะครับไม่ต้องเอาทั้ง3ตัวนะอย่างใดอย่างหนึ่งพ่นก่อนกลบดินหนาไม่น้อยกว่า 0.5 เมตรหรือก็ประมาณครึ่งเมตรนั่นเองนะครับขุดหลุมลงนะครับประมาณลึกไม่น้อยกว่า 2-3 เมตรนะครับแล้วก็เอามันสำปะหลังที่เป็นโรคลงเด็ดๆมานะครับดึงต้นมาเอาลงแล้วก็พ่นด้วยพวกอะมิทรีนซัลเฟนไดยูรอนอะไรพวกนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับพ่นแล้วก็กลบดินประมาณสักครึ่งเมตร 0.5 เมตรนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกวิธีที่2คือการใส่ถุงหรือใส่กระสอบนะครับการใส่ถุงก็คือนำต้นที่เป็นโรคมาตัดเป็นท่อนๆใส่ถุงใส่กระสอบมัดปากดีๆนะครับให้แน่นแล้วนำไปตากแดดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจนกว่าต้นมันสำปะหลังจะแห้งตายเชื้อพวกนี้ก็จะตายคือไวรัสเนี่ยมันอยู่ในที่แห้งไม่ได้มันจะตายนะครับไวรัสพวกนี้พอมันแห้งแล้วมันก็ตายนะครับวิธีที่3คือการบดสับนำต้นเป็นโรคเนี่ยเข้าเครื่องบดสับย่อยแล้วก็ปูพลาสติกก่อนนะครับแล้วเอาเครื่องสับย่อยแล้วก็พ่นใส่พลาสติกให้มันกองอยู่บนพลาสติกว่าง่ายๆเลยนะครับแล้วก็คลุมไว้ตากแดดมันสำลักก็จะแห้งเชื้อพวกนี้มันก็จะตายนะครับเพราะไวรัสเนี่ยมันใช้น้ำเลี้ยงถ้าไม่มันน้ำเลี้ยงเนี่ยมันอยู่แห้งไม่ได้ตายแน่นอนนะครับอันนี้เป็น3วิธีนะครับมาดูการทำลายต้นโรคการเฝ้าระวังอะไรพวกนี้อันนี้เป็นตารางสรุปนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเริ่มแรกนะครับตัวนี้ด้านบนใช่ไหมครับสำรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอประเมินการระบาดทำไงครับด้านซ้ายก่อนนะครับพบโรคกระจายทั่วแปลงสิ่งที่ต้องทำคือทำลายทิ้งทั้งแปลงนะครับถ้าหากด้านขวานะครับประเมินแล้วพบโรคเป็นหย่อมๆทำลายเฉพาะต้นที่เป็นโรคคือถอนต้นที่มันมาแล้วก็เอาไปเผาตามวิธีการเมื่อกี้ใส่ถุงดำตากแดดหรือจะทำวิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้นก็ได้ทำลายเฉพาะต้นที่เป็นโรคนะครับหลังจากนั้นในกรณีที่ทำลายทั้งแปลงและทำลายต้นเฉพาะที่เป็นโรคเสร็จปุ๊บพื้นที่หลังการทำลายเนี่ยต้นที่เป็นโรคเนี่ยต้องมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งผ่านไป14วันเนี่ยจะต้องมีการประเมินหลังจากทำลายแล้วนะครับประเมินนะครับประเมินยังไงถ้าประเมินพื้นที่ซ้ายถ้าประเมินแล้วไม่พบโรคก็ให้เฝ้าระวังอีก14วันแล้วก็ประเมินอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่พบโรคถือว่าเป็นพื้นที่ไม่ระบาดแต่ถ้าพบโรคในห่วง14วันนะครับผ่านไป14วันเนี่ยไปประเมินโรคเช่นผ่าน14วันแล้ว15วันที่15ไปประเมินพบโรคให้ทำลายทิ้งนะครับแต่กรณีกับการไอ้ที่ระบาดเป็นหย่อมๆเนี่ยผ่านไป14วันก็ว่าประเมินพื้นที่พบโรคแล้วก็ทำลายทิ้งซะนะครับอันนี้เป็น
กระบวนการทำลายต้นพืชมันสำปะหลังที่มันเป็นโรคนะครับการประเมินจะใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องน้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์นะครับที่เขาใช้ในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูคือต้องย้ำไว้ก่อนนะครับแมลงวีขาวก็ใช้ได้ในการหมายถึงว่าฉีดไล่ให้มันหนีนะครับแต่ต้องขยันหน่อยก็บอกไว้ก่อนพวกบิวเวอเรียเมตาเดเซียมพวกนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวไปดูข้อมูลเหล่านี้กันนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์มีอะไรบ้างที่ใช้ในการป้องกันกำจัดแมลงไรศัตรูพืชนะครับซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยต้องขอเรียนพี่น้องก่อนอย่างนี้ครับว่าต้องใช้ก่อนที่มันจะเกิดโรคหรือแมลงศัตรูพืชระบาดจะเป็นการดีที่สุดนะครับการป้องกันกำจัดแมลงการเลือกสมุนไพรเนี่ยสมุนไพรมันก็จะมีประมาณอยู่ประมาณสัก7รสถ้าใครเคยดูไปที่ผมทำนะครับโดยส่วนใหญ่สมุนไพรที่จะนำมาป้องกันกำจัดแมลงเนี่ยเราก็จะเลือกพวกรสขมรสหอมระเหยรสเผ็ดร้อนแต่วันนี้เลือกรสฝาดมาเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยแมลงหรือศัตรูพืชหรือไหลศัตรูพืชพวกนี้มันระบาดนะครับในแปลงเนี่ยมันก็จะนำพาโรคมาด้วยนะครับบางทีก็โรคเชื้อรามาด้วยถ้ามันกัดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพืชสมุนไพรที่เลือกก็จะเป็นพืชสมุนไพรที่มีรสขมเช่นสะเดาบรเพชรขี้เหล็กอะไรก็ได้ที่มีรสขมพวกนี้มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะครับ2สมุนไพรที่มีรสฝาดปีกล้วยมังคุดเปลือกฝรั่งมะยมหวานพวกนี้ฆ่าเชื้อรานะครับ3สมุนไพรที่มีรสหอมระเหยเช่นตะไคร้หอมใบกะเพราใบเตยพวกนี้สมุนไพรอะไรก็ได้ที่มีรสหอมระเหยของป่าก็ได้นะครับพวกนี้จะมีเปลี่ยนพ่นลงไปแล้วในต้นพืชมันจะเปลี่ยนกลิ่นพืชชั่วคราวไม่ให้แมลงเนี่ยมันชอบกินหรือไรมันชอบกินนะครับตัวที่3สมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนขิงข่าพวกนี้นะครับหรืออะไรก็ได้ที่มันเผ็ดร้อนพวกนี้จะเป็นคุณสมบัติในการไล่แมลงและทำให้แมลงแสบร้อนไม่มารบกวนแปลงพืชของเรานี่ครับอันนี้เป็นการเลือกสมุนไพรที่จะนำมาหมักทำน้ำหมักชีวภาพป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชหรือไรศัตรูพืชนะครับวิธีการทำนะครับเมื่อเราได้วัตถุดิบมาเราเลือกรสมา3-4รสที่ผมกล่าวมาหรือจะเอารสใดรสหนึ่งก็ได้ที่ท่านชอบหรือท่านว่าแมลงศัตรูพืชชนิดนี้หรือไรศัตรูพืชชนิดนี้เนี่ยควรใช้อะไรเราก็เลือกมานะครับให้ได้ประมาณสัก3กิโลกากน้ำตาล1ลิตรน้ำเปล่า10ลิตรนะครับแล้วก็เอาวัตถุดิบมาสับให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็เทใส่ถังเทน้ำเปล่าลงไปกากน้ำตาลลงไปนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันหมักทิ้งไว้3เดือนแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าพวกใช้จุลินทรีย์จาวปลวกก็จะสั้นกว่านี้นะครับสามารถใช้ได้เร็วพวกนั้นการใช้ประโยชน์นะครับอัตราสำหรับพืชผักไม้ผลนาข้าวพวกนี้ไม่ตายตัวนะครับสามารถปรับได้พืชเล็กก็ใส่น้อยพืชโตก็ใส่มากได้นะครับอัตรา50ซีซีสำหรับซีซีน้ำ20ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วนะครับก็ทุกๆ3วันถ้าเป็นไม้ผลก็ทุกๆ7วันหรือจะพ่นเนี่ยทีกว่านี้ก็ได้ต้องดูการระบาดหรือว่าพืชเราเนี่ยโตขนาดไหนแล้วก็ได้นะครับสามารถปรับได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสูตรนะครับสูตรแรกก็คือยาฉุน3ขีดที่มีขายตามท้องตลาดถุงละ5บาท10บาทนะครับปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วละประมาณสัก20บาทเนาะนะครับเพราะของมันแพง2หัวกลอยสาบเสือเนี่ย2กิโลอันนี้มีอยู่ตามพื้นบ้านเรานะครับ3น้ำส้มสายชู1ขวดเหล้าขาว1ขวดเล็กน้ำเปล่า10ลิตรบวกถัง20ลิตรอันนี้เป็นวัตถุดิบนะครับการทำก็เหมือนเดิมนะครับอันไหนที่เป็นชิ้นส่วนเนี่ยก็สับให้ละเอียดแล้วก็เทลงไปในถังเทเหล้าขาวเทอะไรลงไปที่เป็นน้ำแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันปิดฝาถังไว้ตั้งทิ้งไว้ในร่ม1เดือนนำไปใช้ได้นะครับ30ซีซีพ่นทุกๆ7วันต่อน้ำ20ลิตรอันนี้ป้องกันถ้ามันมีการระบาดมากก็ใช้เพิ่ม50ซีซีน้ำ20ลิตรทุกๆ3วันนะครับส่วนที่2นะครับยาฉุน3ขีดกาแฟดำ1ซองที่เราอยู่ในเซเว่นโลตัสหรือร้านโชห่วยมีนะครับเยอะแยะมากมาย2พริกแกงเผ็ด5ถุงที่เราอยู่ตลาดสดบ้านเรานี่แหละครับ3น้ำส้มสายชู1ขวดเหล้าขาว1ขวดเล็กน้ำเปล่า10ลิตรถัง20ลิตร1ถังนะครับถังนี้แล้วแต่ขนาดนะครับเราจะใช้10ลิตร5ลิตรก็ได้นะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับอันไหนที่เป็นที่สับละเอียดได้ก็ต้องสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็เทลงในถังเปล่าแล้วก็เติมน้ำเหล้าขาวเติมพวกน้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในร่มปิดฝาด้วยนะครับ1เดือนนำไปใช้ได้ถ้าพ่นป้องกันเนี่ย30ซีซีน้ำ20ลิตรทุก7วันถ้าพ่นกำจัดเนี่ย50ซีซีน้ำ20ลิตรทุก3วันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะพ่นมากพ่นน้อยดูอายุพืชความแข็งแรงของพืชและศัตรูพืชระบาดจะพ่นมากน้อยขนาดไหนสามารถปรับได้นะครับส่วนต่อมานะครับเหล้าขาวไม่เกิน40ดีกรี2ส่วนหรือ2ส่วนแล้วประมาณสัก2แก้ว
น้ำส้มสายชู1แก้วจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพพวก EM หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้1แก้วนะครับกากน้ำตาล1ส่วนหรือ1แก้วกาแฟเป็นกากกาแฟก็ได้นะครับ1กิโลน้ำสะอาด10ลิตรอันนี้เป็นสูตรต่อมานะครับที่การทำก็เหมือนกันนะครับผสมเหล้าขาวน้ำส้มสายชูจุลินทรีย์หรือจุลินทรีย์เจ้าปวกหรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้นะครับกากน้ำตาลเทลงในถังเลยนะครับพวกกาแฟคนให้เข้ากันปิดฝาถังหมักทิ้งไว้1สัปดาห์แล้วก็กรองเอาไปใช้น้ำหมักพวกนี้นะครับใช้2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรนะครับฉีดพ่นบริเวณพืชที่มีพวกไรและแมลงศัตรูพืชระบาดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามอายุพืชตามความแข็งแรงของพืชและการระบาดของศัตรูพืชได้นะครับต่อมาก็คือน้ำส้มขวัญไม้นะครับน้ำส้มขวัญไม้เนี่ยจะมีคุณสมบัติอยู่หลายอย่างนะครับก็คือ1ขับไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคพืชกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชเนื่องจากมีฮอร์โมนบางตัวในน้ำส้มขวัญไม้นะครับหลักการใช้นะครับก็คือผสมน้ำส้มขวัญไม้1ลิตรต่อน้ำเปล่า200ลิตรแล้วก็นำไปพ่นนะครับถ้าระดับความเข้มข้นใน1ลิตรน้ำ2ลิตรสามารถกำจัดไข่แมลงและเชื้อโรคได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เกี่ยวกับพวกน้ำส้มขวัญไม้เนี่ยที่ควรมีติดแปลงติดสวนไว้นะครับอันนี้ตัวอย่างที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเกี่ยวกับน้ำส้มขวัญไม้จริงๆผมว่าถ้าใครเผาถ่านเนี่ยก็น่าจะเก็บไว้นะครับเพราะว่าตั้งทิ้งไว้เนี่ยให้มันตกตะกอนประมาณ3เดือนถึง6เดือนเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับบางทีน้ำส้มขวัญไม้ในท้องตลาดเนี่ยเขาผสมอย่างอื่นมาด้วยมันก็จะไม่เข้มข้นเหมือนกับที่เราทำเองก็เป็นไปได้นะครับบางทีผสมสารไคโตซานนู่นนี่นั่นมาด้วยก็มีหลังๆมานะครับถ้าทำได้เองก็ดีไปอย่างนะครับต่อมาเป็นสารชีวพันธุ์นะครับสารชีวพันธุ์เราจะใช้ตัวไหนบ้างสารชีวพันธุ์ตัวแรกนะครับใช้แมลงศัตรูพืชพวกไรศัตรูพืชเนี่ยได้นะครับเช่นพวกบิวเวอเรียหรือราขาวพวกนี้จะมีคุณสมบัติในการกำจัดแมลงและไรศัตรูพืชได้นะครับบิวเวอเรียเนี่ยจะเก่งหนอนแมลงโดยเฉพาะพวกแมลงปากดูดไรเองก็สามารถใช้ได้นะครับแต่พวกบิวเวอเรียเนี่ยเวลาพ่นอย่าลืมนะครับมันต้องใช้ความชื้นอย่าพ่นในช่วงที่มันมีแสงแดดจัดมันมีเป็นสิ่งมีชีวิตมันก็ตายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าพ่นเนี่ยจะพ่นช่วงเย็นหรือในช่วงที่แมลงศัตรูพืชออกหากินนะครับถ้าพ่นตอนเช้าได้ก็ดีนะครับถ้าพืชหรือแมลงศัตรูพืชตัวไหนมันออกหากินตอนเช้าช่วงตอนกลางวันก็อาจจะมีนะครับต่อมาก็คือพวกเมทาเรเซียมพวกนี้เนี่ยกำจัดพวกด้วงอะไรต่างๆก็คือพวกบิวเวอเรียเนี่ยจะใช้บนด้านบนต้นบนใบนะครับส่วนเมทาเรเซียมเนี่ยอยู่พื้นก็ได้บนใบก็ได้พวกนี้กำจัดหนอนและก็แมลงศัตรูพืชได้นะครับโดยเมทาเรเซียมหรือบิวเวอเรียก็ตามนะครับจะใช้ความชื้นประมาณ 70% ขึ้นไปในการทำให้มันมีประสิทธิภาพในการงอกออกจากสปอร์อะไรพวกนี้ในการถ้ามันเข้าสู่ตัวแมลงได้แล้วเนี่ยมันก็จะดำเนินการของมันเองนะครับสำคัญตรงที่ว่าก่อนที่มันจะงอกจากสปอร์เนี่ยความชื้นมันจะพอหรือเปล่านะครับทั้งบิวเวอเรียและก็เมทาเรเซียมนะครับครับนี่ก็เป็นข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับโรคใบด่างมันสำปะหลังทำยังไงกันดีนะครับเพราะว่าเป็นโรคที่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันรักษาไม่หายนะครับถามว่าทำไมมันรักษาไม่หายมันเป็นเชื้อไวรัสอยู่ไหนๆมันก็ไม่หายนะครับมันเป็นตัวพาหะก็คือแมลงมีขาวยาสูบเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะต้องทำมาตรการหนึ่งไม่ใช่ต้นพันธุ์ที่เป็นโรคมานะครับแล้วก็ใช้ต้นพันธุ์ดีในการปลูกแล้วก็กำจัดพวกแมลงมีขาวนะครับแล้วก็ต้นไหนที่เป็นโรคเนี่ยก็เผาทำลายทิ้งตาม3วิธีที่ผมกล่าวมาในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันเป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอย่างมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์ อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆเขมานันทะคุรุอภิวาทเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอาของมันเองมันเลือกตัวมันเลือกถนอมตัวมันไว้สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเสร็จก่อนทุกท่านนั้นอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ